กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนสำหรับภารกิจแรกที่เราจะนำมาฝากในวันนี้นะคะก็โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่54สำนักงานพัฒนาภาค5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยดำเนินการผสมเทียมให้กับโคของนายธรรมานาเมืองรักพร้อมทั้งติดตามลูกโคเกิดของนางจันไม้จันดีนะบ้านพนมดินหมู่12ตำบลตาเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ผสมเทียมให้กับโคพร้อมทั้งติดตามลูกโคเกิดของนายประโยงกะมุติรานะบ้านสวายจูหมู่16ตำบลตาเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ดำเนินการผสมเทียมโคของนางสงวนราศีทองนะบ้านโคกสเกียนหมู่12ตำบลกังเอ็นอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่51สำนักงานพัฒนาภาค5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรและก็ติดตามลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียมของหน่วยพร้อมประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรรับรู้ลักษณะของโรคกรัมปีสกินนะคะรวมจำนวน5รายในพื้นที่บ้านพักดีเจริญตำบลห้วยไร่บ้านนาดีบ้านหนองมะเซลบ้านนาคำตำบลนาวังอำเภอเมืองอำนาจเจริญแล้วก็บ้านหนองไห่อำเภอหนองไห่อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะมาภารกิจที่3นะคะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมสถานีบ้านห้วยแก้วรหัส3202001ผสมเทียมโคให้กับโคของนายสาครจันทิมาบ้านร่มโพทองหมู่11ตำบลแม่แฝกอำเภอและนายดวงจันทร์บุญตาลบ้านห้วยแก้วหมู่3ตำบลแม่แฝกจากน้ำเชื้อโคนำชนะสายพันธุ์ชาโรเร่รหัส003ค่ะพร้อมทั้งติดตามลูกโคเกิดของนายดวงจันทร์บุญตาลบ้านห้วยแก้วหมู่3ตำบลแฝกทั้งนี้เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มตามยุทธศาสตร์โคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนายกระดับรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเป็นการเตรียมพื้นที่เตรียมประชากรสนับสนุนการป้องกันประเทศนะบ้านร่มโพทองหมู่11แล้วก็บ้านห้วยแก้วหมู่3ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาตรการป้องกันตนเองให้ห่างไกลโควิด -19 ก็ยังคงสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินร้อนใช้ช้อนกลางไปไหนมาไหนก็ต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะคะที่สำคัญสมัยตัวช่วงเนี้ยโควิด -19 มันระบาดหนักอย่าใส่แมสชิ้นเดียวนะคะใส่2ชิ้นได้นะคะเพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มี 70% ขึ้นไปด้วยถ้าเราพกเจลแอลกอฮอล์ไปไหนติดตัวได้ยิ่งดีนะคือเราไม่มีน้ำล้างมือแล้วก็หมั่นฉีดมือของเราบ่อยๆส่วนนู้นส่วนนี้เพราะเราไปสัมผัสอะไรเราก็ฉีดให้หมดเพื่อป้องกันตัวเราเองนะคะถ้าเราไปสถานที่แออัดหรือมีคนพลุกพล่านเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามากเยอะแค่ไหนถ้าแน่นมากๆก็อย่าเข้าไปนะคะแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปนะขอให้มีการโหลดแอปพลิเคชันก็เราก็อย่าลืมโหลดนะคะไทยชนะหรือโมชนะก็ได้นะคะเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตของเราเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะคะมีความสุขตลอดทั้งวันกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ